Hello, my name is Hre Kio. This is a video series called For the Good of the People. And today we are fortunate enough to have Reverend Dr. Stephen Kio here. And we have a number of questions, a few minutes at least, to be able to sit together here and have a conversation. And so, ka vun cầu mai ding ka pa si tu sun kan rel ding mi chumalte family discussion ta si men thai churuanga khan ama kha ka vun som hai sabik ding self introduction pun nonin ki atlang pi in tell us about yourself, and then maybe toward the end we'll see what project it is that you guys are working. I know you all are busy all the time with projects, and what projects you're currently are working on that as well. So, to you. Thank you. Long was it do program back del te here all but here in San Tan Becky long was it to so me call my norm sitting there Rosanakane to la kan kum khalo pa thangi vek San Tan he San Tampi kan nei non lo thai men ro chun vek San Tha he pathian pek mi se long was it nan tun khra long was it Tampi kan nei tập hình số sa Hre Kio cái gì called Bible in tak teli 1949 ti karak him lai in pek mi si Reverend Johnson in pek Stephen karak hile chana Stephen Hre Kio ti kam hina tang ta tu sun tiang chana ko rama chan sa Hre Kio in ti America chan Stephen in ti pati ka kom thewe Stephen Hre Kio ka si kam hin soวันเรียนป้าตาจริงๆจะน่าวันเรียนโอเมลงอ้อยเสร็จตู้รองแต่นั้นนัดวันนักแต่กอรมิสินคันที่คันอเมริกาละมา1979นะกันแข่งกันแข่งรองตาโจพุ่นดังเต้นเกตาโจกระรวดไว้คันนี้กันอุณาวปอลทอนกันอุณาวปลีทอนกันเต่าตลังเฉยกันเช่นหลายทุกท่ากันเรียลเท่าที่กะกุมภาร้อง maybe a century or maybe กุมภาร้องให้กันนุนนักอะที่ like it was on hold almost because it's a lot of adjustment adjust ตัวเราตรงกายท่อนเสียand I can remember กุมภาทุ่มร้องกันก็แข่งที่79นะ April 1979นะ see soกันนี่จุดลาวหุ่นลำสินกันไรหาคุมขัดกันบ่มตาผุนกัวสิจะมีเช่นกันไร so มีรางจ้องสุดติหลักกอลจ้องมันกันรักเทียมจุดจ่าแล้วมีรางจ้องกันเทียมมีจุกจริงนักจน hello and fine because they always say hi how are you, so you have to say hello and then you just say fine, and so that was an interesting story. But I think for the next 10 years was more of a life on hold to adjust, but เทียนลำถวยนักทอนคติคันตรองกายทอน college ลำเฟทอนนจวนทอนตูตาจะกลุ่มสองมาเลงกันสิทางนี้นะตูสุนแวกินกันเต่าตางไทยฮีอามาสบิกตาสิงไงจนสินัน I'm very excited, very excited. So นั่นนจวนนักministry จะกลุ่มสองรุกเลงส่งก็สองรุกเลงสิทางนี้ในซิมเท่ามีโจมีปีใหม่ฝรั่งกันจวนหลายจนที่มีขี้อาราเท่า and I think it's maybe because did you enjoy that the most? Is it one of your what is it about ฝรั่งกันจวนหลายจนที่อาราเท่ามีขี้ where does that come from? ฝรั่งที่เกมันนักจนทุบิดนักตำปีอมประคัดนักโจเงินวันเรียนนุทอนกันต่อประคัดมาจะแหละประเทศนักกระดวนไม่สบิกจะฝรั่งสิกลุ่มเฮงากระดวนมีอะไรเขาจน it's a formative years กันติแกนัดดวนที่เสียงเขาสีเสียงตินนัดดวนยังตีกันสิไล่จานสิจะนะทุบิดจะกระดวนจะแหละ
ดังทุปีบิกมีโจจันนุนอากาไบเบิลจะเลยไบเบิลคอมเมนทรีงานสิจะมีไบเบิลเลยเทดึงสู่ตัว proposal ตัวมีตัวฝรั่ง Baptist Association สิจ้ะ so in a sense ฝรั่ง Church และฝรั่ง Baptist Association in they decided the direction of my life detox that's very important yeah and จนหัวจนฟ้าเลปฐมปลีกันในอินทรงสร้างเจ้าดันกันเทียมเราจึงเสียงแวกสิตีบอลสิจนจนละหลายมี organization Baptist Convention Zombie Baptist Convention นั่นที่1964ถึง1978เตียงกลุ่มเฮลิสงอีเสียก็เตียนหลายมีคริสเตียนหัวมีก้าวมีกับกลุ่มเฮลิสงจะละนี่สวกินเทรซราอินพันริงกลุ่มเฮลิสงมีดังนั้นตัวที่อยู่ที่ร้านดูดาเรานั่นเปียตนาเราตัวเดียวเราวันที่จะน่ะ a number of things นั่นอุทธรณ์กันตรงงจะละประเทศท่านตัวยังตินท่านตัวยังสิทธิกสิรนักกลุ่มเพลงสูงจะละฝรั่ง Baptist Association Bible letter ละอินตินักฝรั่งจนฟ้าและปอลยังตินเราดิ้งที่ปอลก็จะนักเขาจะฝรั่งอาซาเตก็จะติกาฝรั่งทอนกินแทนเทกสิเราที่จนนะก็ต้องขัดที่ฮัลก็ต้องกำมันขัดเลยฝรั่งต้องอาลุจริงๆจะเลยฝรั่งต้องกำมันขัดเลยฮัลก็ต้องอาลุจริงๆเท่าจนนะจนอาจอกร้อยมีค่าที่วันแทนเทนอนหรอกจนนะ I'm a combination of both ฝรั่งและฮัลขาก็สั่งเราจะฮัลฝรั่งคิดทุกปีนะฮัลขาจนปาตอร์กุมขัดกระจวนvery important สิเวทกรวดสินานตั้มบิกโจฝรั่งมาคิดกันนักต่าง one of interesting ก็เสียมีโจกับผู้สังเฟน Reverend สังเฟนกันที่ไปสุดที่น่าป้าสิทอกเปกะค่ะเริงกุน่ะสิตามที่ Bible ตรงอันทอกที่สุดที่ขันทอกที่กะI think one of his job หลวงมั่งจะเสียเหล่าดิ้งนั้นตัวมีประคัตโซ he had to clean the latrines ที่กันจนเอกทอนัก that was one of his duties and it wasn't just for 1 or 2 days it was months and months and months so ที่ดูนัก so like ฮาร์ซัจตินั้นรักทอกกันที่ไปจะขัดสันลายอะค่ะนั่งมารังอาเตจนนักนั่นจวนที่เวกเตะที่นรักทอกเปกะที่เสียงลำสิฮารินนรักไทยมีเตะทอกเปกนักรองรังอาที่กบาทูมัลเดวันเรเซล่ะกบาจูเจ้าขวาสวกีอาบานอามากุมทุมัติอาบานนาทีสันนี้ฝรั่งงักตาสิจะเลยอนุขัดภาษาดังในยีภาษาดังในมีขันกบาขัดชีชานอาเจ้าดูเล่มเราจะน่าหาสัตว์เสนเรากบาเขียนนงจะสีประเทศก็ขันหนักกันหัลขาเสียงบอยเดนอาเจ้าขวาสามองด้วยนึงอาจอไม่หัลขาเสียงบอยเดนหลงกายจะที่จนพุ่นรุกอองนี้ยิ่งสิ่งนี้ใบบัวหลงกายดึงตาที่Carson Nupi, Mrs. Laura Carson and along a chunk of the cell. La Farasi, Tom to Nail Si, Missionary Pollen and Zau, Bible long a kai, Bible long kai in July Sanatson, long taposa, Pollen, Atomica, Baltina and Red to me, Gilcoy Cassi, Flondlas. อันนั้นไงจะแอคทอนตัวเอามันที่อันนั้นฉะนั้นแค่มีจนแอคทอนนักท่าเตะตัวตัวปวดขานมากระปาเตะบอลแล้วมันลองตานสิจากนั้นเขาจะมีอันตัวแต่ให้ที่กระวัดติกาปาตอนนั้นสีดิ่งเสียจนนั่นตัวอันนี้มีขนาดตัวเทตูที่นักเทรนนิ่งพูดนะสิเขาดิ่งที่กระวัดเทอามาขันกระปาขันจุดที่นรวดไปฉะนั้น
กปากที่ถ้าตัวเนียมบิขัดตัวจะแลมีรางลักขัดตัวจะแลหลายครั้งจะบีเสียตุนเตกาตัวอมเตกา president ไม่สบิกษาลาสิจะนักกปากที่อันนี้อันบิกินอาสางบิกติเสียแล้วมาหลายครั้งจะแวกปอลที่ประเทศนักขายสังกษัตริย์เตกาประเทศนี้อัตสวดเด็ดจะแลฟ้าเลยปอลดูเลยปอลขัลประเทศนี้กปานเห็นอัตสวดเปียกมีกันเจ้าเกาตีนกระถิ่นลงสอมรึกเลยกปากที่อุปตักเสร็จสิ่งกระรวดอัตวันทุจะอุกเทเวกเสียติกากินตุสนาจนที่เสร็จแล้วกุมสมทุ่มสมดีสมมาห้องอาจจะจุกที่มีทุท่าแต่กินจะจุกเสลียมเราเหมือนดังนั้นตุสันกันวันเสียสาลติกาจะพุ่นดังแต่กินอันรักเสียนรักหาสักนานที่พุ่นดังจะเสียนั่งมาทางอาเตที่ฝรั่งรักทกเก็บครองอ่ะค่ะเจียงลำโพลเตสิฮาร์นรักที่มีนัทกนัทวันทกอ่ะค่ะเวียเห็นฝรั่งมีไบเบิลกลองกับสากกับตัวนี้กปากก็เวกปากกันเห็นของฝรั่งมาเห็นส่วนฝรั่งไบเบิลกลองสาตัวนเปะยิงอินตีฝรั่งแบบที่ชาจะปาตัดตัวนยิงอินตี ZBC มินดัดฟิลด์ดีเรกเตอร์กันเราดูอินตีจะแลเรนกุนีอิเมนูเอลแบบที่ชาติมีรังตรงกันสีอันปาสตอร์ค่ะอเมริกาปาสอเมริกันเกี่ยวดิ่งสิจะแลอันเชียร์แมนเขาอุกับเวสีอุกับเวริดลองเอสังฟาเตียนปาสตอร์กันในเราเรนกุนาอิเมนูเอลแบบที่ชาติปาสตอร์ตัวสักทีละละจะปฐมปลีคติรัติกาก็ปากสุดก็ปายังเตียนหันรวดที่เวสเวกตัวดิ่งอินสอบยังเตียนรวดกันอันที่มีจุดส่วนที่อ่ะขจิงเรื่องมิจฉานั่งมาดูมีตัวนมาวัฒนานเนี่ยขอตรงหังในวัฒนานเนี่ยมีตัวนอดีจะมีค่า probably the best advice อาศิมหังเตะทุกส่วนเตียงกรดดูมีนั่นหนูมีเนี่ยท่านที่มีตัวนออดีทุกส่วนเตียงปาตอร์กสิลีทุกส่วนเตียงปาตอร์กสิลีเขาเตียงกรดจะแหละปาตอร์นั้นตัวนี้หาร์กที่มีประคัตโซ่ยังเวกไทยนั้นกันตัวขันแลซอยตัวมรึงซอยตัวเราลาเราจะมีค่า probably pastor สิลองสิเราที่เหมือน any other job ขลา any other profession ขลาสิที่เหมือนถ้าเจ็ดกันตัวกันที่ขันแลลงกิมเรามีซอยตัวรักมรึงจะมีอาคารไปเกี่ยมาอี lessons เวกจิรนักเวกรัวมิโซบอยสุดอันสวยเบสิสิเทียกันติดเทลอินสวยตุกันเลยประเทศฝรั่งบอยสุดอันสวยสิฉะนั้นประเทศตัวเรื่องเฟียลที่กรัวมีหิมะดิเกาติมิโซยังขันเลยตัวดิ่งสกาวที่คิกเกมาราจะพิชิตสิ่งเรื่องบอยสุดอันสวยเบสิสิเกมาเตียนงามนักจังเรื่องฉะนั้นspecific จะมีคำยาหาร์ที่จะสิ่งที่จะตั้มปีดิ่งนานอัตลางปีจนหลอมตัวตั้มปีสนานเอ็นซอยตัวประคันยันรักเวช่วยไทยจนตั้มง่ายๆหลอมตัวค่ะสนานอันรักที่นักค่ะประเทศนั้นตัวขลาจนรักเวเท่า so กลุ่มสมรุกแรงที่เห็น minister คันนับภูมิอีประเทศลำสวยนักเห็นมันหิทุมากันกันที่กันนัดเจอร์วีว่าUBS ลำทอน Bible เล่นนักทอน US คัลเซจนกัวมาคัลเซตูIndianapolis คัลเซตัวเตนนวุนต้องมี a wise advice ที่นับป่าเราเปิดมีแต่ขมีทุลาตอนบุญละเสละ so ตัวกลุ่มสมรุกแรงนั่นสิหัวเห็นนั่งมาleadership style กันที่ไปสุดที่ฮิลำดินหุ่นส่วนจุดจำนักเหมือนa young graduate seminary graduate pastor คำให้สบิกสิเวขมีเตปอลนี่เห็น
sia Hre Kio a leadership style hi ki dẫu chim lạc si trong siết thiểu siết ki mi pi lamin khan khati khan accusation te vekum chiam chau lo chale tu tiang a chun pathian lam roina kana tuang tin kan rot mi te hi ziang na leadership style hi ziang vekan sipatek wun copy tum ve se la mo hi mi te pol hian si ti vekan te nang man te na rak rot mi mo in the spirit of advice to a young man, a young lady kan ti pe te zu vek phun te ononin nang man te narak hi mi de hi simang ti nruat mi ma thank you จะมีค่าtwo things ปฏิอมหังติกรวดปะคัดจูนูนาวสิขะเลมปาสิขะเลปาตอนหัดวนอันดูเสียจนปาตอนหัดวนฮิเซียงฮาซีที่มี formal education พุนีซิรมีเคซิรเวทเวทาเด็กรวดจากขัลกังาน the first book I wrote สิคริฟาบุซุงเรียนตัวนักหักตรงกังานตัว reprint ตัวมาตัวเราก็เทเราคริฟาบุ I think it was in 64 or 65 or 66ข้ารองกังาน the first book I ever wrote พลัมร้องตานั้นเลยที่ก่อทันส่งนัตัวนักเขามีส่งคันปาตอนตวนที่กระเซียงแวกตัวสิ่งเซียงแวกทุกสิ่งที่ปอลโซกระเทยตอกจากงาน I think that is necessary for a new graduate to be a pastor to know what is involved. Number one. The other side, so it may be in personal class ไทยปุ่มปากรัวมีคลาสไทยเกี่ยมาเองto believe กติกามอ or I practice กติกามอแต่มาตัวนั้นจนช่วยตัวนี้สิติกาdon't think yourself I am a leader ช่วยตัวก็สิsenior pastor ก็สิที่รถตกละมีเห็นขลับว่าสิมเราตัวเรานั่นสิจนนั่นสิขามีนั้นเราเทคต่อกสิที่ตัวเราเนี่ยมากันช่วยตัวก็สิsenior pastor ก็สิใครมาอันลูบิกสิที่มีคีตั้มตุกละเส as far as possible let this go away นั่นจะทุบอีเจ็ดเด็กรวดจุเลปัญหานักจูเฮมีก่อรันนะก่อรันว่าสิกาเล association สิกาเลเซียงเวสิกาเลเซลาเฮมีก่อรันเฮมี association ที่กระตาสิเราประเทศตาสิเกี่ยวเราดูฟังสกิลคอยดูฟังคือที่เขาเทเรื่องท่าจะแลปฐมนักก็ติเกมปฐมนักโจมีจริงตัวขละยังที่ขละมีกรุ๊ปทอนรวมปีวัสิขละยังสิขละ leader ก่อรันวัสิเราขละยัง association ไปยังแบบกรุ๊ปวัสิขละ don't talk too much อุปาปอลช่วยตัวปอลอันต้องตุกขีI think it may be too strong but I would say they are degrading themselves ที่ตุกกระวนอันต้องตุกขีอันสุงเสียงมานอนเราตุกอันต้องเดี๋ยวอันนักก็ลองปีเสเราซ้อมที่กันเทเดี๋ยวจนน่ะต้องตุกขีถากระวนเราThe more you talk, the more you are disrespect ลุกขึ้นกันวันขับบอกค่ะสุดแหละอัตุลติกาชนอัตุลติกง่ายนาทีติกาชน make it forceful ต้องได้เราตัวเราข้าตัวจุดตัวที่ออเดอร์ไปแปลกให้เราตัวเราหลังมาทอนตัวหลังมีปอล what is their duty
อันไทยถูกอันไทยถูกจะร้องจนขากันตวนหลังดิ่งเหียกันตวนบอกสิที่กันไทยอันไทยถูกว่าจนตวนหายเสียบอกก็เราแล้วมาเสียมเราขัดตุนเราจะดีกว่าอาศัยนั้นตุนที่กาจน make yourself clear this ที่มีจู Christian leader กันดินมันให้ที่สิ่งสิกันก่อรันที่สิ่งสิกันโซเชียลให้ที่สิ่งสิอาศัยเราเรียนตุนที่ข้า make it with force ทิ้งกระวัด force สิเหล่านั้น make it as strong as you can without embarrassing yourself and then the last point and maybe the last point have a good degree of humor นั้นทุกปีหลักะนั่นช่วยมีหลักะมีส่วนใส่ผ้าแค่เล่นในคาถาจะเล่าว่าจน it's too dry and too formalized จังเราเด็กรัฐจนนักขมีปฐมปริคาขมีปฐมปริคาขอรันช่วยดูจะเอาไปช่วยดูสิคะอันนี้จน there will be a good leader ถึงเกมันกระโดดดันทุกทีมนักก็ปกติที่หนึ่งหลังก็ทิ้งลงสวต่างมีไปคุยตอกสิที่ก็เทนอนเราทุกคนเรียนเซมินาร์เวกสิตั้มปีป้าตลปัดตั้มปีจะแหละประคัดป้าจ้ต้องเรียนเราจะแหละก่อนรันสงอาป้าตลปอที่พาวเวอร์กันในฝันสิเรากันพาวเวอร์ยังหาสิที่ปอลอันนั้นเลวแล้วจะแหละก็ง่ายเราแค่ที่นั่นต้อยมาจากกระเทยเราที่เศร้าจะยอมดึงสิวป้าจนที่เศร้าสิจานจะเช่นนั้นก็ทิ้งต้อยมาจากกระเทยเราก็ดึงนี้นั่นต้องมีค่าป้าตอร์ปอลินอาณากันในเราพาวกันในเราเนี่ยที่เราป้าตอร์จูพาวกันในเราเขาก็รันสงะ it's not power it's persuasion จะมีข้ากันหมูสอนกันหมดว่าสิสอนเรื่องสิ่งที่ I think after that I think he speaks less ต้องตกตาเรา makes a powerful point very good point เขาเรียกข้า leader ทางอาจารย์อาตุนทางที่เขา when it is necessary make it sure it's clear make it sure that it's the right way to do it terrific points terrific points ปกติแกมันนี่ล่ะคือก็เราหัวใจI would be like ยังติดสิไปอ๋อที่มีคือก็รู้ตั้มมีจัดมีเท่าโซ่คือกันนี่ลำจุมีถึงกันที่เด็กน่าจะปกติแบบปกติคุยปัญหาจิตเต็มมันคือสุดเท่าสมองจะมีส่วนคือนรักง่ายเมนเท่ามีคือง่ายกันที่เด็กคือ with interest ง่ายเท่ามีแรกโซ่คือผลดังเต้นกันง่ายเท่าฉะนั้นก็เราจะที่คือ with interest คือง่ายเท่าสุดที่คือนั่งมาคือยังติดสิท่านะเปก็ที่เวกคือง่ายชัดสอนนะที่เวกเนาะตรงหักง่ายชัดสอนที่มีแต่คือยังท่าสินะลาคือที่คันรักง่ายเมนไทยเท่ามีคือยังที่สองmy stanzo zawan sikhalle they have points it may be big points it may be smaller points middle-sized point but they all have points อันตรงดูมีอันเนเจอร์จะมีค่ากระรวดเรามีตาสิเทยโอ้สิ่งไงสิที่ง่ายคี I'm learning something คุณสมาสมรกตวนคันแล I still have something to learn plenty of to learn กันในเท่าจนจนอันสิมีคีทุกวันปีตีดิ้งเขียวเราเด็กรถ they have their point let them speak out จะมีค่าง่ายนวมกันดีประคัดปัญหานักโจหลายมีโจกันเทียมที่เรานักโจกันตรงดูมี point แค่ไม่นิดประคัดเทดิ้งแค่ไม่นิดประหากันเลย the same substance กันสิมี 1 minute เทดิ้งแค่ไม่นิดประหากันเลยจะมีสิ่งก็ไปหากันดีไปสิอาเซียมดูมีกันไทยถูกไม่นิดประคัดเทโจมีแค่
นุกเร่เรานุกเร่เราจะเลยคำวิค่าอย่างอันตีติเลยป้าตอร์ปอลเลนอันตีเชมิจ้ะเราอันตีจะกระเทยเราป้าตอร์คีอาสาวเดียวอันสารมันสิเลยอันไว้วันเดียวสิเลยอันตัดที่มิจ้ะอาจังคีไม่สาวสิก็มาสาวปีอาสาวเดียวก็จะเจียร์เบียก็ได้ดิสิแล้วป้าตอนสารมันสาวเดียวแค่สาวเดียวจะเนี่ยได้ Interesting. จุดอาจารย์ไลน์นี้จ้ะอาต้อยเด็ดดิ้งแค่สาวพิกันที่มีกันเจอรี่ทุลจะมีจ้ะกันเทียมที่เราลาสิเมนเทสนั้น I think we should learn something. Absolutely. Yeah. Absolutely. In this lifetime, ประเทศทศวรรษกันกลุ่มสมควรในเข็มสิครั้งในดำจัดหลายประเทศลำช่วยนักเรารีสีตัวก็รันลำตีลองเสลวินพุ่นดังรวดเหล่าเต็นกันออเดียนส์เราพุ่นดังรวดเหล่าเต็นมีแรกกันนี้จนเจ้าทีมหลักสี่ที่อาคารอันเราที่เมนไทยมีแรกกันจน he's a good leader อันเราที่เมนไทยมีแรกกันจนmaybe he's a wise man อันเราที่เมนไทยin very many times in ที่ฮิลามีกันนักรำอเมริกาลามีกันelders กันที่ไปสุดที่ business ลามินเขาเสร็จชุมนักเมนะตัดชุมนักเมนะa very successful person so Warren Buffett ที่เวก business ลามินที่อันว่าจะเท่าอันนี้คิดว่าอันสุดที่ก็กัน what advice do you give to ที่มีแค่ราเท่าจะมีทอนเปปารอน in life ทอนเปปารอนที่lesson ทอนเขาว่าเสร็จละชุมนักthe speed bump of life กันที่เป็นที่มีน้าเขาเสียจนเลยนูลำป่าลำเขาเสีย family ลำจนป่าชาลำเขาเสียที่ ups and down กันในเท่าไว้กันวันนี้จะกันหาสักเท่านูป่าเขาเสียฟ้าละก็เขาเสียแบบที่ขมีเตะกัน the speed bump of life กันนั่งเจียงตินหาที่ขมีที่how do you handle that and then what advice would you give that to a young man a young lady or anyone really แกมาเตะจนมีฟิล์มกสิทธิการวัดดาเราอาสนันประคัดกระวดเที่ยวมีโจประเทศหากระตวนเจียงแวกcommunity ทางภาษีขันแหลมีปีทางเจ้าซะปีทางก็ซุ่มมีโจ I try to see what is right อดีตมีเสียงหาสีอัตยามีเสียงหาสีอาหารมีเสียงหาสีที่แค่ from various angles เจ้ากระตุ้ม I tried my best ซาเต็นเจ้ากระตุ้มไม่หิมีอาหารเก่าที่มีจนI do it with the best ability I have. The greatest effort I have, I put into it. And then I don't want to, waver left or right. So try to think through what is actually true, what is actually right. And then once you see it, do it with all the best you can, with all the abilities you have, and stick with it. Adangso, you will fail. Many times you will fail the bump, and you will fail. I fail many times. But my view would be to fail is not a disaster. กันกลิ้นเรากันตีมีคีอาเบสเซตุกเรา to fall is not a failure in my view. What is a failure is to remain in the place where you fall. ที่นักลิ้นเราตัวงานนักตีสวลนับบะปังติกาขมีคีกันนุนนากา
เบสตุกฟรันเราทอสาลไทยดินสาลไทยปอกสาลไทยบอยสุครีลำจีนหูมิจะมีสิทธิ์บิกติดจ้ะ go back to your home you are well don't do it that kind of that again boyสุครีทัดนัก so get up and do it again you have a second chance ที่มีumring failure tak so if you remain where you fall there's a failure สุราจนมีน้องปอลชิมดิ้งเท้ากันให้เสียจนlife บัมปุ่มดิ้งนั่งเต็งดิ้งไปเสียงจะตีลองสินั้น don't remain where you fall get up and do better one จะมีค่าที่กัน fall ค่ากันถอนหูขลักกันที่ริดจังหละเสเนี่ยThe fact that you fall should not remain in your life even after getting up and walking. คันมีคันแล้วนุกนอนท่าเส leave it behind, go back. To see อันนี้นักก็จนมีน้องปอล advice กับแบกดุมีสองไป as you start walking yang katipe mirang tongin mi a pol chun van chung mi mat an fe ngam lo naka an fe lo lo tiom fools walk where angels fear to tread kamikaกันทอกติกาไลฟ์กันทอกติกา if possible ราเรียนเต้นbe aware that you are not the wisest you are not the cleverest you are not the smartest but you are one of the common men ในดังคัลอันเฟเวกินกาเฟเวเกก็เราดิ้งตี confident ทอนเฟดูนมังติกรวนอ๋อเรา one of my observation กับมี meeting ขลัสจะเลยที่ที่รอลพิดังที่เอพอลทอนเสที่do they make a decision and do the best with humility ที่เวกเตนะบุญที่มีเด็กนักต้องฟังมีที่เขาเสร็จแล้วตัวเตียงก็เทน่ากันมีถึงขลัสเสร็จจะเลยอาจยังลำทุสิมเตียงมันเห็นที่เขาเสร็จแล้วสิ่งอะไรเรากันที่ไปจะที่มีตกที่เวกน้ำพังเรากันที่เลยจะอาหารเหมือนเดิมเขามีต้องฟังในลากด่านยังที่สองนั่นสิเอ็นจะเลยไว้คัดไว้ที่ลองเสร็จแล้วติกา this is your lifestyle ที่ข้าราชทั้งติกายังที่สิค่ะในลากด่านยังที่น่ารักที่ไม่กี่ไว้ตั้งที่จะ就佢當作法蘭阿年都幾啲咩跟住嘅，you know法蘭當作黑我下當作黑啲咩跟住跳狗難，那樣點 how does that come about？ 好卡緊為當天那為個咩做為產量學咧新王開，好學咧拉拖納。เราขอหัดและมีจอบอยากนักฐานล่างลำโจอันตรงติกาเพียงจูจ่าเราฉะนั้นอันชิมดูมีจนชิมสวักสเกจฐานล่างตรงละสนวงขายที่มีสว่างจัดง่ายๆขายเทเราปองฮัลคาเสเลเปียดตาดูที่ละนุนดูละเกียกเสที่ฝนราทอนเราขบเราขดตรงโจมีนาปอแล้วยังที่นั่นสิที่เนี่ยมันที่ตรงปอเกี่ยเราขวากสวักฉะนั้นคดีกันนุนนัก practice มีข้าเราขดตรงเงิน
influence ตุกเราบางเด็กรวดเกมารัวดันสอนจูnumber one มีวัตถุครอกสิ่งในก็วิตรงที่ is destructive it's never very constructive จนกันนุนส่งokay destructive มากันสิ่ง constructive มากันสิ่งที่ you have to decide it and I go with the positive I think it's a better life because มีกันสอยสิแลง่ายๆจนกันมากันนมเราสิมีสอยคีกันว่าสอยมีปากเคียลงนมเราสอยตู้เขากันลงนมจองเราเด็กรวด so why should I torture myself good point number two จนมีที่นี่ก็ว่าตรงที่กระรวดเรื่องมิโซคินูคิปาหังคินบอยสุขรินอดุดอติหังทีเวสีจรวงจนบอยสุขรินลุกอดุดอดมิโซเสียงอาสาวเกย negative ตุกปาระกมเด้ง Jesus loved him or her so much that he died for him ที่มีคิดกับ conscious เรื่องand number three จะมีดังรักง่ายนักขลามอยเราที่ครัวอับสัลฟัลตัวเลยมีดังรักง่ายนักขลามอยวันเราจะที่แหละ person to person กันสินอนเราจะมองจะไป meeting ตัวจน what I say influence many others that is not good so 2-3 terrificที่โปรแกรมinterview podcast พนี้กันตัวเรามีกับป้า Reverend Stephen Hre Kio interview กันตัวมีฮีไม่จะระ part 2 in a rading อาสาวเดร่วงpart 2 in a rading อินรักง่ายสาวดิ่งกันเรากันรักเราสอมลงอ้อย